อาคงฟังสุริยนต์น้ออายเว้าถ้าเบิ่งไปเดือยายสามพี่น้องบ่คือหมู่โอ้ยนี่ละน้อเพิ่นว่าหญิงสองรักคนสองใจจะบทเรียนใดๆอย่าลืมโค้งก่อนนี่ละน้อคันบ่มีบทลายเขาบอกว่าน้องหัวดาวมีบทอีกผสมเดือก็อีทานในตอนนี้บทแสดงในตอนทานถ้าเบิ่งไปเรื่อยย้ายหมอลำเรืองกำลังเรืองสีเหลืองนี่ละน้องคนมาขอเจริญน้อโมเจ้าก่อนทางให้สวยเงียงโอ้ยในยามสาวที่ข้างในเธอในวันน่ะพี่น้องลีลาน้องเขาว่าหญิงสองรักคนสองใจไปสิเป็นผู้ไรตั้งไปสมอนบอลสุรินุ่นตะกอนจะเรียงนอจอในเรื่องเล่าบัดนี้ที่ได้ไปพอกับท่านพ่อองค์ชายปิยบุตรกับมเหสีย่าแม่ดอกย่าแม่ดงหลักพี่น้องตอนนี้สิเป็นใดว่าจะไหนเช่นพบกับปอกพวกคุณอาคงเลยครับซับคุณอาซับครับยังหลีกทางไงเธอครับโอ้